ที่น้ำตกเอราวัณนะคะน้ำมันเขียวจริงๆนะเดินไปตรงนั้นใกล้ๆหน่อยนะเดินไปตรงนั้นใกล้ๆปลาหน่อยทุกคนจะเห็นปลาไหมครับคือปลาอะไรปลาพวงเฮ้ยปลาว่ายนี้เต็มเลยอะทำไรปลามาหาเราหน่อยเอ๊ะปลามาแล้วอ้าวแล้วปลาก็ไปเยอะด้วยน้ำเย็นมากเลยอ่ะทุกคนเราอยากเล่นน้ำแต่เราเล่นไม่ได้เขาไม่ให้เล่นน่ะโอ้ยน้ำเย็นมากดูดิเขาไม่ให้เล่นมาตั้งเลยเดี๋ยวจะบอกให้เราเล่นไม่ได้ด้วยทำอยากเล่นน้ำแต่ว่าเขาไม่ให้เล่น